เกนบุควรปลดเทพตัวจริงสกิลเทพเจ้าขั้นที่6หรือไม่หลายคนกำลังคิดหนักเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลยดีกว่าและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยกำลังกังวลใจว่าเราอะจะปั้นตัวเกนบุไปถึงเทพเจ้าขั้นที่6ดีไหมเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยตัวเกนบุเป็นตัวที่เก่งแบบมากๆเลยทีนี้เราต้องมาคำนวณนะครับในส่วนของการใช้ทรัพยากรกันก่อนดีกว่าว่าตัวเกนบุเนี่ยถ้าเราจะปลดเทพตัวจริงนะครับไปถึงสกิลเทพเจ้าขั้นที่6เนี่ยเราจะต้องใช้อะไรบ้างซึ่งแน่ๆนอนๆเนี่ยทุกตัวละครเนี่ยเราควรจะปลดในส่วนของเทพตัวจริงเนี่ย ให้เป็นขั้นที่3กันอยู่แล้วเพราะว่าเอาไว้สำหรับการรองรับอาวุธลับนะครับที่มันเป็นเฉพาะเนี่ยสกิลขั้นสูงสุดของอาวุธลับนั้นจะอยู่ที่เทพตัวจริงขั้นที่3นั่นเองทีนี้ตัวเกนบุเก่งๆแบบนี้เนี่ยเราก็อยากจะทำมันให้ดาวลุ้งเลยแต่ว่าของที่ต้องใช้เนี่ยมันต้องใช้อะไรและทรัพยากรขนาดไหนสายฟรีสายเติมน้อยมันคุ้มค่าหรือเปล่าที่จะลงทุนขนาดนี้ ในส่วนของการปลดเทพตัวจริงนะครับที่เป็นเทพเจ้าขั้นที่6เนี่ยเราต้องมานั่งนับตัวก่อนว่าตัวที่เราต้องใช้เนี่ยเราต้องใช้กี่ตัวอย่างขั้นที่4นะครับที่เราต้องใช้ตัวมันเนี่ยเราต้องใช้6ดาวนะครับ1ตัวใช่ไหมและก็ขั้นที่5นะครับเราต้องใช้6ดาวเนี่ยอีก2ตัวนะครับและขั้นที่6ขั้นสุดท้ายเราต้องใช้6ดาวเนี่ยอีก2ตัวเท่ากันนั่นหมายความว่าเราจะต้องสุ่มตัวละคร5ดาวเนี่ย ให้ได้ทั้งหมด10ตัวนะครับเพื่อรวมขึ้นเป็น6ดาวเนี่ยให้ได้5ตัวนั่นเองเนาะดังนั้นใน10ตัวนี้ตัวละ15,000เท่ากับตีเป็นเพชรเนี่ยอยู่ที่มูลค่าประมาณ150,000เพชรนะครับและยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้นเราต้องใช้เนี่ยในส่วนของตัวผลึกเนี่ยอีกค่อนข้างเยอะเลยเม็ดหนึ่งเกือบ4,000เพราะว่าเม็ดหนึ่งเนี่ยอยู่ที่3,600นั่นเองนะครับ รวมๆเนี่ยเกือบ20เม็ดดังนั้นเราต้องเสียเนี่ยจากจุดนี้นะครับจากตัวละครมันที่จะปลดขั้นที่4ไปถึงขั้นที่6เนี่ยอยู่ที่150,000เพชรและก็จะต้องใช้เคลคิตตันเนี่ยอีกประมาณเกือบ20เม็ดถ้าเม็ดละ3,000นะครับใน10เม็ดจะเท่ากับ30,000เพชรถ้าเราต้องใช้20เม็ดเราต้องเสียอยู่ที่ประมาณ60,000แต่ว่าผลึกมันเม็ดละ3,600นะครับนั่นหมายความว่า มันจะตกอยู่ที่ประมาณ6-7หมื่นนะครับที่เราเนี่ยจะต้องใช้ซื้อผลึกนะครับเพื่อปลดเทพตัวจริงขั้นที่6นั่นเองเนาะดังนั้นรวมๆอะผมตีนะครับขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณสัก200,000ถึง200,000กว่าๆนะครับในตรงนี้เราจะปลดเทพตัวจริงขั้นที่6ได้ถามว่าปลดมาได้มันคุ้มไหม คุ้มนะครับสำหรับสายเติมเนี่ยยังไงมันก็ต้องเก่งกว่าเทพตัวจริงที่เป็นขั้นที่3ที่เราปลดกันอยู่แล้วเพราะว่าเราปลดสูงกว่าได้สกิลอัปเกรดในสกิลเทพเจ้าขั้นที่6เนี่ยมันก็จะทำให้มันเก่งขึ้นแบบเห็นผลแน่นอนแต่ในระยะยาวเราก็ต้องดูนะครับว่าเนี่ยเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่เซิร์ฟเวอร์นอกเขาก็เล่นกันนะครับและในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันจีนอะไรแบบเนี้ยเนี่ย เวลามันมีกิจกรรมหรือตัวละครใหม่ๆหรือเป็นกิจกรรมที่เป็นอีเวนต์เนี่ยมันจะรวมกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเรานะครับผลพลอยได้ก็ได้โดยเช่นกันหรือจะเป็นไต้หวันจีนนะครับมันเหมือนว่าเป็นตัวเดียวกันแค่ให้เปรียบเทียบว่าเขานั้นเล่นมาก่อนเรามาเล่นทีหลังเขาและถ้าจะให้เปรียบแบบง่ายๆในเซิร์ฟเนี้ยเซิร์ฟที่เราเล่นอยู่ณปัจจุบันเนี่ยก็เหมือนกับว่าผมเนี่ยเล่นมาตั้งแต่ตอนแรกและคุณผู้ชมเนี่ย ที่มาเล่นทีหลังนะครับเปรียบเทียบก็คือเหมือนกันเลยเหมือนกับผมเล่นก่อนแล้วคุณผู้ชมเล่นหลังแต่ถ้าเราเอาตัวที่เราเล่นก่อนของตัวผมเนี่ยไปเปรียบเทียบกับเซิร์ฟเวอร์จีนเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันก็หมายความว่าเขาเล่นมาก่อนนะครับผมมาเล่นทีหลังเขาก็แค่นั้นนั่นเองเนาะดังนั้นมันเล่นได้ระยะยาวนะสำหรับเกมนี้เพราะมันมีหลายชนชาติเนี่ยได้ร่วมเล่นด้วยกันเจอกันได้นั่นเองเนาะดังนั้นมันได้ระยะยาวอยู่แล้วแต่ในอนาคตเราก็จะรู้ได้ไงว่ามันจะไม่มีตัวละครเก่งๆไม่มีตัวละครที่จะเอามาแก้ทางกันได้ ถ้าเราทำไปแล้วมันจะใช้ตัวเดียวตลอดไปไหมมันก็ขึ้นอยู่กับว่าในอนาคตตัวอะไรจะมาอีกจะมาแก้ทางไหมจะมาทำให้ตัวน้องเกนบุเนี่ยอ่อนแอลงหรือเปล่ามาแก้ทางน้องเกนบุถ้าเราปั้นไปเยอะๆมันก็เป็นผลพลอยได้ที่มันได้แค่ตัวเดียวนะครับพอเราปั้นให้มันแค่ตัวเดียวสำหรับเทพตัวจริงใช่ไหมแต่ถ้าเราเอาทรัพยากรไปลงอื่นๆมันเป็นการเติบโตแบบระยะยาวนะครับ
แบบในการซื้อของอัพอะไรแบบเนี้ยใช่เปล่าแต่ถ้าเราเลือกเน้นทำเกนบุมันเก่งตัวเดียวยาวๆแต่ก็อย่างว่าแหละนะครับเราอะปั้นตัวเวลาเลือกปั้นเราก็ต้องเลือกมาเล่นณช่วงเวลานั้นเพื่อเก็บของรางวัลนะครับเอาไว้เติบโตในอนาคตเรื่อยๆๆๆถ้าเราเล่นแบบไม่มีตัวเก่งๆณปัจจุบันเนี่ยมันก็เล่นอะไรหลายๆอย่างเนี่ยได้ค่อนข้างยากอันเนี้ยเราก็ต้องมีตัวดีๆอยู่แล้วดังนั้นทำไปนะครับเทพตัวจริงขั้นที่6เนี่ยมันคุ้มค่าแน่นอนนะครับยังไงก็คุ้มแต่มันเปลืองทรัพยากรนะครับสำหรับสายงบน้อยเติมน้อยปลดเทพตัวจริงขั้นที่2ที่3ได้ก็พอแล้วเพราะเราไม่ได้เติมเยอะเราไม่ได้อัดเยอะใช่ไหมเราก็เอาเทพตัวจริงเนี่ยขั้นที่2ก็คงจะเพียงพอแต่ถ้าแบบจะแข่งเอาเป็นเอาตายระหว่างเกณฑ์บุที่ปลดเทพตัวจริงขั้นที่2เจอกับเกณฑ์บุที่ปลดตัวจริงขั้นที่6อย่างเงี้ยแน่นอนนะครับว่าเกณฑ์บุที่ปลดขั้นตัวจริงขั้นที่6เนี่ยมันได้เปรียบกว่าแน่นอนก็ปลดเยอะกว่าใช่ไหมดังนั้นคุณผู้ชมต้องพิจารณาเอาใน200,000กว่าเนี่ยเพชรอะจะเอามาลงทุนปั้นให้ตัวเดียวเก่งหรือเราจะแยกไปอีกส่วนหนึ่งก็ได้เราไม่ปั้นตัวจริงขั้นที่6ไอ้เพชร200,000เนี่ยที่เราจะเอาไว้ลงทุนน้องเราไม่ทำแล้วเราจะเอาไปลงทุนอย่างอื่นมันจะทำให้เก่งขึ้นได้ไหมทำให้เก่งขึ้นได้อย่างเช่นใน200,000เพชรเราไม่ปั้นเทพตัวจริงขั้นที่6ให้น้องแต่ว่ามันจะได้ทั้งทีมเลยนะที่เราจะต้องซื้อกันแบบแน่ๆนะครับก็จะมีในส่วนของการล่าปฏิบัติการอะไรแบบเนี้ยที่มันมีทุกสัปดาห์ละ10,000เราต้องใช้ตรงเนี้ยสัปดาห์ละ10,000อย่างแน่นอนนะครับทุกกิจกรรมต้องซื้อหมดเลยใช่เปล่า แถมนะครับจบหรือยังต่อสัปดาห์ก็ยังไม่จบถ้าเราจะลงทุนให้มันได้ประสิทธิภาพดีที่สุดเนี่ยก็จะมีพวกในส่วนของการเวลานะครับที่เราอะจะต้องซื้อในส่วนของพวกของนะครับมันมีให้เราซื้อมากมายนะถ้าเราเลยจะแยกออกมาอัปตัวแบบเนี้ยมันมีเยอะอย่างอันเนี้ยเราก็ซื้อได้นะครับสัปดาห์ละ6,000เพชรนะครับแล้วก็จะมีแบบเป็นเข็มสีแดงด้วยอีก6,000เพชรเนี่ยหมายความว่าจากจุดนี้ที่เราต้องซื้อ12,000นะครับไปบวกกับรายสัปดาห์ที่เราให้ดูไปก่อนหน้านี้เนี่ย ก็รวมเป็น22,000แล้วนะครับที่เราจะต้องเสียต่อสัปดาห์นะยังจบหรือยังก็ยังไม่จบนะครับมันก็ยังมีของจิปาถะทั่วไปเนี่ยให้เราต้องซื้อกันตลอดนะครับมันคือการเติบโตระยะยาวนะไอ้ที่เราชี้ให้ดูนะก็จะมีราชสมบัตินะครับสกัดปีศาจซื้อวันละ1ครั้งใช่ไหมแล้วก็จะมีในส่วนของลูกแก้วเวทมนต์ก็วันละ1ครั้งนะครับสกัด1,200แล้วก็ลูกแก้วเวทมนต์300เห็นเปล่ามันมียิบย่อยๆตลอดนะคุณผู้ชม หรือจะเป็นในส่วนของการซื้อของในร้านค้านะครับก็มีเหมือนกันเลยจะเป็นในส่วนของการซื้อ Krypton เจ้าตัวนี้เป็นการเติบโตระยะยาวถ้าคุณไม่ได้ซื้อสักวันหนึ่งมันถือว่าเราพลาดการเติบโตระยะยาวไปเพราะว่าไอ้นี้มันมีจำกัดและเราต้องซื้อเรื่อยๆซื้อมาเพื่ออัพนะครับให้มันเติบโตระยะยาวดังนั้นขาดไม่ได้ก็ต้องซื้ออีกวันละเป็นพันๆนะคุณผู้ชมเห็นไหม คือเราแยกเอาเพชรออกมาซื้ออัพตัวถ้าเราอัพเนี่ยอัพอาวุธนะครับอัพอาวุธไปมันก็ได้รับกับตัวละครเราทุกตัวเหมือนกันใช่ไหมคือเปรียบเทียบนะถ้าเราอัพ N บุมันจะได้เกณฑ์บุตัวจริงของตัวเดียวอะถ้าเราปลดเทพตัวจริงมันจะได้เฉพาะเกณฑ์บุแค่ตัวเดียวเลยนะครับถ้าเราไปอัพของจิปาถะหรืออัพของในโหมดอื่นๆเนี่ยที่มันไม่ใช่เทพตัวจริงอะเราจะได้ผลพลอยได้การเติบโตระยะยาวนะครับแบบแน่นอนเลย ณวันใดที่ตัวเกณฑ์บุไม่ได้ใช้แต่ถ้าเราไปลงทุนกับของที่มันระยะยาวพวกสมบัติอะไรแบบเนี้ยมันได้ยาวแน่นอนเพราะว่าน่ะตั้งแต่วันแรกนะครับไอ้ที่คุณทำมาแล้วไปอีกสักปีหนึ่งนะครับไอ้ของพวกนี้มันไม่ย้อนกลับคืนมันยังเป็นของที่สะสมใช้ไปเรื่อยๆใช่เปล่าแต่อย่างตัวเกนบุมันเป็นตัวที่สามารถสลับปรับเปลี่ยนนะครับได้ตาม Meta นั่นหมายความว่า เนี่ยมันจะมีผลพลอยได้กันที่แตกต่างแบบนี้นี่แหละเนาะคุณผู้ชมแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่เราอยากจะพูดเลยก็คือว่าตัวละครอย่างตัวเกนบุเนี่ยมันระยะยาวไหมนะครับมันจะมีคำว่าเฮ้ยตัวแม่งเก่งแม่งบักมากเลยนะครับเราจะใช้แบบว่าปั้นมาคุ้มค่าได้ระยะยาวไหมณปัจจุบันมันเก่งที่สุดไงเราเอามาแบกก่อนได้นะครับในอนาคตเนี่ยเราค่อยดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะมีตัวอะไรมาแก้ทางไหม อย่างที่ผมนึกคอมโบอย่างตัว Artemis เก r รองจะเข้าแบบเนี้ยมันมีสกิลที่สามารถแก้ทางเกนบุได้เราลองนึกภาพนะคุณผู้ชมสกิล Artemis มีสกิลหนึ่งนะครับที่มันเนี่ยสามารถที่จะกระโดดหลบออกไปนะครับพร้อมกับยิงลูกศรเนี่ยเพื่อตึงศัตรูเป็นระยะเวลา5วินะครับในการโดดหลบไปเนี่ยเมื่อมันโดนดาเมจถึงตายนะครับอย่างเช่นตัวเกนบุนั้น มันเลือกที่จะปล่อยล่มเนี่ยที่แถวหลังเราเอาตัวของอาร์ t ิมิสไว้แถวหลังแล้วล่มเนี่ยไปตกที่ตัวอาร์ t ิมิสตัวอาร์ t ิมิสนะครับโดนไปเลยเนี่ยกำลังจะตายแล้ว
มันจะไม่ตายนะครับมันจะโดดหลบออกจากร่มตัวนั้นเนี่ยไปเลยนะครับพร้อมกับตึงศัตรูไว้โดยการยิงลูกดอก1ดอกแล้วมันก็จะมีการดูดเลือดในช่วงระยะเวลานี้นับในสกิลนี้สามารถใช้ได้5วิต่อ1ครั้งหรือก็คือคูลดาวน์5วิต่อ1ครั้งเนี่ยถ้าตัวของอาร์ e มิสนะครับโดดโหลดสกิลของเกนบุไปแล้วเกนบุยังไม่ได้ไล่ล่มมานับเลย5 4 3 2 1สกิลมันจะพร้อมใช้งานได้อีก1ครั้งนั่นเองนะคุณผู้ชมเกนบุวางร่มมาที่แถวหลังนะครับอาร์ e มิสกระโดดหลบต่อนะคุณผู้ชมคือมันวางร่มแถวหลังได้ไม่ถี่อยู่แล้วสำหรับตัวของเกนบุเนี่ยในการวางปุ๊บนะครับติดอมตะรอบแรกมันก็ต้องรอคูลดาวน์กับสกิลนี้ในการใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อปล่อยร่มและกว่าจะปล่อยร่มได้มานะครับตัว a r t e m i s ก็คูลดาวน์สกิล5วิมันเสร็จแล้วมันก็พร้อมที่จะรับร่มอีกรอบหนึ่งได้ซึ่งมันไม่ได้แบบอมตะแล้วยืนอยู่ตรงร่มนะแต่ว่ามันเลือดเหลือ0.5ปุ๊บมันจะเป็นอมตะตรงช่วงนั้นนะแป๊บหนึ่งแล้วก็กระโดดหลบออกไปนะครับจากพื้นที่ดาเมจของร่มที่มันไม่ได้ไกลนะครับหรือว่าในอาณาเขตของร่มเนี่ยที่มันไม่ได้กว้างจนถึงขนาดนั้นมันก็โดดหลบออกไปนะครับไปคูลดาวน์สกิลมันใหม่ช่วงระยะเวลานี้เข้าสู่การยิงเติมเลือดได้ค่อนข้างรวดเร็วด้วยสำหรับตัวของอาร์ e ิมิสเห็นปะคือผมมองแค่เนี้ยผมก็รู้แล้วนะว่ามันสามารถเอามาแก้ทางได้ในระดับหนึ่งเลยอย่างน้อยๆก็50%น่ะคือแบบปกติตัวเกนบุวางร่มแถวหลังเราตายเรียบนะครับแต่ตอนเนี้ยคือวางร่มมานะครับตัวอาร์ e ิมิสโดดหลบออกไปก่อนนะครับแล้วก็พร้อมคูลดาวน์ทีนี้ถ้าแถวหลังเรายังไม่ตายไอ้ร่มของเกนบุเนี่ยที่มันจะลงอีกมันก็ต้องเลือกโจมตีระยะไกลซึ่งตัวของอาร์ e ิมิสมันยังไม่ตายไงมันก็ต้องไปลงที่ตัวอาร์ e ิมิสต่อแล้วอาร์ e ิมิสมันมีคูลดาวน์เสร็จปุ๊บมันก็โดดหลบออกมาอีกเข้าใจไหมที่เราจะยื้อได้อะมันจะเป็นแบบนี้เลยสำหรับส่วนใหญ่แล้วเวลาแถวหลังเรายืนไม่ไหวอะพอในตัวแถวหลังเราตายหมดอะร่มเกนบุทั้งตัวมันเองและก็ทั้งที่มาโจมตีระยะไกลอะมันก็จะไปถมแถวหน้าแล้วเพราะตัวแถวหลังมันตายหมดไงแต่ถ้าระหว่างที่ตัวแถวหลังมันยังไม่ตายแน่นอนว่าร่มมันก็จะกระจายไปที่แถวหลังมันทำให้ดาเมจเนี่ยไม่ไปถมกันอยู่ที่เดียวเข้าใจเปล่า นี่นะครับก็เลยแบบว่าเนี่ยเราก็ลองคิดคอมโบแล้วก็ลองทดสอบดูว่าในเปิดจริงมันมาแล้วมันเป็นยังไงอะไรยังไงนั่นเองเนาะดังนั้นผมก็เลยจะพูดแบบให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เข้าใจให้เห็นภาพไปนิดหนึ่งหวังว่าคุณผู้ชมจะไม่งงนะคือผมพูดไปเนี่ยอธิบายเกี่ยวกับคอมโบสกิลเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะไม่เข้าใจกันค่อนข้างเยอะแต่ที่เข้าใจก็คือเข้าใจไปเลยนั่นเองเนาะดังนั้นผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงคุณผู้ชมถึงจะเข้าใจแบบ100%คือถ้าให้พูดง่ายๆอะ มันก็เป็นคอมโบอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละนะครับคือตัวมันมีสกิลของมันพอเกนบุเนี่ยมันเลือกนะครับปล่อยพรไปที่โจมตีระยะไกลซึ่งไอ้นักธนูเราเอาไว้แถวหลังอยู่แล้วเราก็อาจจะวางไว้แถวหลังเนี่ยตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ระหว่างที่ตัวร่มมันมาทำตัวอาร์ e มิสเราแล้วอาร์ e มิสเนี่ยมันก็จะมีสกิลตัวนี้มันจะเลือดเหลือ0.5กระโดดออกไปหลบจากวงสกิลของตัวเกนบุ แล้วนับถอยหลัง5วิสกิลนี้จะได้ใช้อีกครั้งหนึ่งซึ่งตัวทิมิตยังไม่ตายนะครับพร้อมกระดูดเลือดขึ้นมาใหม่เนี่ยในตัวของเกนบุนะครับมันก็จะทำการปล่อยล่มไปที่แถวหลังเหมือนเดิมเพราะมันจะเลือกโจมตีระยะไกลเราไม่สามารถเลือกเองได้เข้าใจไหมดังนั้นนี่มันก็ลงไปที่ตัวของอาร์ทิมิตต่ออาร์ทิมิตโดดหลบต่อนะครับคูลดาวน์มันมาใหม่แล้วมันก็โดดหลบต่อทีนี้แถวหลังมันก็ยังไม่ตายนะครับมันทำให้แถวหน้าเราอะไม่โดนสกิลของเกนบุเนี่ยทั้ง2อันเข้าใจไหม ในระหว่างที่แถวหลังเราไม่ตายอะมันก็รับร่มไว้อันหนึ่งนะครับให้มันรับไปอะไรแบบนี้นี่เองเนาะดังนั้นนี่แหละก็คือสิ่งที่ผมอยากจะอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจนะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับส่วนตัวผมอะผมเอาทรัพยากรนะครับไปลงกับระยะยาวดีกว่าไม่ลงตรงนี้เพราะว่าลงระยะยาวใช้ได้ทุกตัวและในอนาคตมันก็ยังคงเป็นของที่เป็นระยะยาวอยู่ก็อย่างเช่นการซื้อของที่ผมเคยบอกไปนั่นแหละในระยะยาวกับตัวที่มันอาจจะไม่ระยะยาวมันมีความหมายที่ต่างกันนะ อย่างตัว Genbu มันมีโอกาสที่มันจะหมดหน้าที่นะครับเหมือนกับพวกตัว Ifrit ตัวอะไรต่างๆที่มันนานมาแล้วมันก็ไม่ได้ใช้อย่างงั้นเขาเรียกว่ามันเป็นการลงทุนไม่ระยะยาวแต่เอาไว้สำหรับการแบกช่วงหนึ่งแต่ไอ้ของที่ระยะยาวเนี่ยที่มันไม่สามารถย้อนกลับคืนได้ก็จะเป็นพวกการอัปของนะครับซื้อของหรือการอัปของต่างๆการสะสมอะไรแบบเนี้ย ที่มันเป็นการสะสมอัพลูกแก้วเวทมนต์อะไรแบบเนี้ยมันคือระยะยาวหมดเลยไอ้พวกนี้นะครับให้พูดง่ายๆเนาะสะสมไปเรื่อยๆนั่นเองคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงจะมีข้อมูลหรืออธิบายให้คุณผู้ชมเนี่ยให้มีความรู้หรือแบ่งความรู้เนี่ยไป
เป็นเกร็ดเล็กน้อยให้กับคุณผู้ชมแล้วกันนะครับ